สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเล็กนะคะใน Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเป็นเมนูยำมะม่วงปูม้าค่ะเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ขายได้ราคาด้วยค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูยำมะม่วงปูม้ากันนะคะเริ่มด้วยปูม้าสดค่ะส่วนผสมนะคะก็จะเริ่มด้วยมะม่วงเปรี้ยวค่ะอันนี้เล็กเลือกใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะแล้วก็แครอทค่ะใบขึ้นฉ่ายค่ะมะเขือเทศค่ะต้นหอมแดงค่ะวันนี้เล็กเลือกใช้หอมแดงนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้หอมแขกแทนก็ได้ค่ะส่วนผสมของน้ำยำนะคะเราจะเริ่มด้วยพริกแดงค่ะน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะปิดท้ายนะคะเราจะโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงทอดค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูยำมะม่วงปูม้าค่ะเริ่มจากอันดับแรกนะคะไม่ว่าเราจะเป็นคนกินหรือว่าคนขายเนี่ยอันดับแรกก็คือเลือกที่ปูก่อนเราต้องเลือกปูที่สดนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าทำขายเนี่ยเล็กเลือกปูม้านะคะตัวขนาด50 กรัมค่ะอันนี้นะคะวิธีสังเกตว่าปูตัวผู้หรือปูตัวเมียก็คือดูตรงนี้นะคะอย่างอันนี้ก็คือปูตัวเมียก็เขาก็จะมีไข่นะคะในท้องเขาถ้าปูตัวผู้นะคะตรงนี้เนี่ยเขาจะแหลมกว่านี้นะคะอันนี้เป็นโค้งๆแบบนี้ก็จะเป็นตัวเมียเสร็จแล้วนะคะวิธีทำนะคะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนขายนะคะหรือจะเป็นทำกินอยู่บ้านก็ได้วิธีการเดียวกันก็คือแกะตรงนี้ออกเสร็จปุ๊บเราก็งัดในส่วนที่เป็นกระดองออกมาอย่างนี้นะคะจะเห็นว่าเขาก็จะมีไข่เต็มเลยนี่ไข่เต็มท้องเลยอันนี้ตัวแค่50 กรัมนะคะถ้าไปซื้อในราคาปลีกเนี่ยขายตัวละ20 บาทแต่ถ้าไปซื้อในราคาส่งนะคะพ่อค้าแม่ขายเราไปซื้อมาสำหรับขายเนี่ยก็1 โลก็น่าจะได้หลายตัวเลยทีเดียวนี่นะคะเราแกะกระดองไม่ต้องทิ้งนะคะเก็บไว้ทีนี้เราก็เด็ดในส่วนตานะคะออกแล้วก็ฟองน้ำค่ะฟองน้ำตรงนี้ก็เด็ดออกทั้งหมดเลยทั้งสองข้างนะคะคือปู50 กรัมเนี่ยมันก็ตัวเล็กเนาะแต่สำหรับแบบเราทำขายตามตลาดนัดหรืออะไรในราคาที่แบบเราอาจจะบริการยำฟรีแล้วขายเฉพาะปูอย่างนี้นะคะแล้วแต่ว่าตลาดที่คุณผู้ชมไปเลือกขายเนี่ยเป็นตลาดแบบไหนเนาะถ้าสามารถที่จะอัพราคาได้ก็บริการพร้อมยำไปเลยก็คืออาจจะเป็นปูม้า2 ตัวลูกค้าสามารถเลือกได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บริการยำก็จะขายได้ในราคาแบบ50 บาทถึง60 บาทขึ้นไปค่ะอันนี้เราเด็ดก้ามเขาออกแล้วก็ตรงนี้นะคะจะตัดเป็น4 ส่วนก็ได้หรือว่าเป็น2 ส่วนก็ได้ค่ะอันนี้ก็สำหรับอันนี้เล็กอยากให้มันดูเยอะหน่อยเนาะแบบเราทำขายอะไรอย่างเงี้ยเล็กแบ่งออกเป็น4 ส่วนอย่างนี้นะคะอย่างนี้เนาะทีนี้ในส่วนของก้ามเนี่ยตัดตรงข้อทิ้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กินอยู่แล้วสำหรับแบบว่าชอบดูดอะไรเงี้ยก็จะดูดตรงนี้ได้แล้วก็ตัดตรงอีกข้อนึงนะคะตรงก้ามใหญ่ออกด้วยอันนี้ก็เราก็ตัดทำความสะอาดปูก่อนนี่แหละค่ะไปทำขายได้เลยก็ตัดแบบนี้ตัดในส่วนก้ามเล็กก่อนแล้วก็ตัดข้อที่เป็นของก้ามใหญ่นะคะก็จะมีเนื้ออยู่ข้างในนิดๆหน่อยๆแล้วคุณผู้ชมก็เอาไปล้างทำความสะอาดค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มลงมือยำได้เลยค่ะหลังจากที่เราเตรียมปูเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาลงมือยำกันเลยค่ะเริ่มจากการปรุงน้ำยำก่อนนะคะปรุงให้ได้รสเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะเอาให้แซ่บไปเลยวันนี้เราใช้ปู2 ตัวเนาะเพราะฉะนั้นอัตราส่วนนะคะเล็กจะใช้อย่างละ2 ส่วนค่ะก็คือเริ่มจากพริกก่อนนะคะพริกอันนี้เราเอาไปปั่นแบบหยาบนะคะใส่พริกสัก2 ช้อนแซ่บมากหน่อย
น้ำเชื่อมนะคะ2เช่นกันน้ำกระเทียมดองค่ะ2เหมือนกันนะคะน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวค่ะมะนาวก็ควรใช้มะนาวที่คั้นสดใหม่นะคะก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมขึ้นค่ะอันนี้น้ำยำนะคะจริงๆง่ายมากเลยไม่มีอะไรเลยส่วนผสมแค่นี้เองนะคะใส่กุ้งแห้งค่ะกุ้งแห้งแพงเนาะใส่แค่1พอถ้าเราทำขายหอมแดงค่ะ1ช้อนต้นหอมค่ะมะเขือเทศนะคะอันนี้ถั่วลิสงค่ะเราจะใช้โรยหน้าหรือว่าคลุกเคล้าไปก่อนสักส่วนหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยแครอทค่ะตรงนี้บางที่ก็ใส่ให้เยอะเลยเพราะว่ามันก็เป็นอัตราส่วนที่แบบทำให้ดูเยอะนะคะถ้าเราเป็นแม่ค้ามะม่วงค่ะใส่ไปสัก2นะคะแล้วก็ใบขึ้นช่ายค่ะทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนที่เราจะใส่ปูม้าลงไปทำส่วนผสมน้ำยำก่อนตรงนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมทำขายเนี่ยก็สามารถที่จะแยกน้ำแล้วก็ในส่วนของปูได้นะคะโอเคสวยงามละทีนี้ปูที่เราเตรียมไว้ก็นำลงไปคลุกได้เลยค่ะกับน้ำยำอันนี้ทำขาย80นะเยอะนิดนึง2ตัวน่ากินมากๆค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะสำหรับเมนูยำมะม่วงปูม้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพารวยนะคะยำมะม่วงปูม้าค่ะต้นทุนนะคะอยู่ที่ประมาณ 40-45 บาทค่ะคุณผู้ชมสามารถขายได้ในราคา 80 บาทนะคะสำหรับอัตราส่วนนะคะและวิธีการทำอย่างละเอียดค่ะสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ